สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะ คลิปนี้แอดจะพามาวาร์ป7บทบาทนักแสดงหนุ่มหล่อกับซีรีส์ล่าสุดของพวกเขากันส่วนจะมีใครกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีใครกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่หนุ่มหล่อคนแรกเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือติงวีซีจากซีรีส์เรื่องภูผาอิงนาทีสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่20กรกฎาคมในปี1995ปัจจุบันอายุ30ปีเรื่องนี้เขามารับบทเป็นเว่ยวินบุตรชายคนที่7ของตระกูลเว่ยที่ใครๆต่างก็บอกว่าถูกตามใจจนเคยตัวไม่ว่าจะทำอะไรก็มีพ่อและพี่คอยปกป้องแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนรู้ความฉลาดเป็นกรดแถมต่อสู้เก่งไม่แพ้พ่อและพี่ๆที่เพราะมีไส้ศึกทำให้ทหาร 70,000 นายรวมถึงพ่อและพี่ชายต้องตายในสนามรบเหลือเพียงเขาเป็นทายาทคนสุดท้ายที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดและความแค้นไว้เต็มอกอีกทั้งการตายครั้งนี้อาจมีคนวางแผนไว้ล่วงหน้าดังนั้นเพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวมีเพียงเขาต้องแข็งแกร่งและยืนหยัดด้วยตัวเองถึงจะสามารถเป็นเสาหลักของตระกูลปกป้องบ้านเมืองสืบหาความจริงให้กระจ่างรวมถึงล้างแค้นให้กับตระกูลเว่ยได้เรื่องนี้ติงวีซีมาในลุคหนุ่มหล่อต่อสู้เก่งผู้เต็มไปด้วยความแค้นที่ครอบครัวถูกฆ่าในสงครามทำให้เขาต้องกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมและเย็นชาพร้อมกับปณิธานแรงกล้าที่จะปกป้องแผ่นดินและแก้แค้นให้กับครอบครัวดุดันไม่ไหวแพ้สายตาแล้วหนึ่งใครชอบลุคนี้ของเขาก็ไปติดตามกันค่ะคนต่อมาค่ะเฉิงอี้จากซีรีส์จักรวาลสื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคเล่รักเพลงดาบซีรีส์แนวเทพเซียนฟอร์มยักษ์จากจักรวาลปีศาจจิ้งจอกตำนานแห่งการบำเพ็ญเพียรและความรักต้องห้ามระหว่างปีศาจและมนุษย์ซีรีส์ที่ขนทัพนักแสดงแถวหน้าแบบจัดหนักจัดเต็มมาให้ทุกคนได้รับชมแบบไม่มีกั๊กสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่17พฤษภาคมในปี1990ปัจจุบันอายุ35ปีเรื่องนี้เขามารับบทเป็นหวังเฉียนฟู่กุ้ยจากตระกูลหวังเฉียนซึ่งเป็นบุตรชายของหวังเฉียนหงเย่และตงฟังไหวจูจากภาคเรือนรักป่าไผ่ซึ่งเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญหนึ่งในตระกูลผู้นำนักปราบปีศาจเขาถูกฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กให้เป็นสุดยอดอาวุธที่แข็งแกร่งโดยที่เขาไม่มีโอกาสได้เลือกทำได้เพียงชักกระบี่ฆ่าปีศาจไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลไม่สนดีชั่วจนเป็นที่เกรงกลัวของเหล่าปีศาจผู้มีฉายาว่าสุดยอดอาวุธสงครามที่คอยทำตามคำสั่งโดยปราศจากคำถามถึงโลกทั้งใบของเขามีเพียงสำนักหวังเฉียนและเกี้ยวปราบปีศาจแต่ลึกๆแล้วนั้นเขากลับเป็นคนจิตใจดีมีคุณธรรมกระทั่งได้พบกับเธอปีศาจแมงมุมผู้อ่อนโยนและจิตใจดีกลับทำให้เขาเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่นี้ถูกต้องหรือไม่และจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่เรื่องนี้เฉิงอี้มาในลุคหนุ่มหล่อต่อสู้เก่งอีกแล้วใครที่ชื่นชอบผลงานของเขาก็ไปติดตามกันค่ะมากันที่พี่ใหญ่สุดหล่อของเรากันบ้างค่ะซึ่งนั่นก็คือหลัวหวินซีจากซีรีส์เรื่องเสียงกระซิบแห่งโชคชะตาหรืออสิธาราชะตามังกรสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่28กรกฎาคมในปี1988ปัจจุบันอายุ37ปีเรื่องนี้เขามารับบทเป็นถังลี่ฉือเพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาซ่อนตัวตนจากยุทธภพมานานถึง4ปีที่ภายนอกดูสงบเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความฉลาดและซ่อนความเก่งกาจไว้ภายในทั้งยังมีเบื้องหลังที่ซ่อนเรื่องราวมากมายเอาไว้ซึ่งเพราะการสังหารหมู่ผู้คนบริสุทธิ์อย่างปริศนาทำให้เขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรที่มันได้ทำให้เขาเข้าไปพัวพันกับแผนการร้ายของใครบางคนเขาจึงต้องสืบหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแต่ทว่ามันกลับค่อยๆนำพาเขาให้เผชิญกับโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกหนีที่มันมีเรื่องราวความจริงเบื้องหลังซ่อนอยู่เรื่องนี้หลัวหวินซี่มาในลุคซีรีส์แนวเทพเซียนอีกแล้วหล่อกล้าวใจไม่เปลี่ยนเลยเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละลุคคือดีเต็ม10ไม่หักซึ่งก็การันตีถึงการต่อสู้อันหนักหน่วงตามสไตล์เทพเซียนเลือดมาน้ำตาท่วมจอเรื่องนี้หลัวหวินซี่สุดอีกแล้วยิ่งลุคผมขาวนะคะทุกคนโดนมากหล่อแบบตะโกนมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนต่อมาค่ะซึ่งนั่นก็คือกงจิ้นจากซีรีส์เรื่องตำนานนาทีมืดซีรีส์ย้อนยุคแอคชั่นแฟนตาซีแนวยุทธภพเอาใจใส่ดาร์กที่ต่างคนต่างแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่ในยุทธภพซึ่งนอกจากกงจิ้นแล้วก็ยังมีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่นเฮิงเซียวร้านฉางหัวเซินและหยางอุยทงสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่29พฤศจิกายนในปี1992ปัจจุบันอายุ32ปีเรื่องนี้เขามารับบทเป็นซูมูวียอดนักฆ่าหน้าตาดีแห่งนาทีมืดองค์กรมือสังหารอันดับหนึ่งในใต้ล่าที่จัดตั้งขึ้นโดย3ตระกูลที่สามารถสังหารคนในราชสำนักและสำนักใหญ่ในยุทธภพโดยไม่แยกถูกผิดไม่สนดีชั่วอดีตเขาเป็นบุตรชายเจ้าเมืองแต่พอถูกยึดครองอำนาจจากตระกูลอื่นจึงถูกพาตัวมายังนาทีมืดตั้งแต่เด็กเขาซ่อนบาดแผลไว้ในใจกลายเป็น
ลนิ่งที่ดูเลือดเย็นเข้ารับการฝึกฝนเป็นนักฆ่ากลุ่มใหม่ให้กับองค์กรเขาอดทนฝึกฝนตนเองอย่างหนักมุ่งมั่นจริงจังและละเอียดรอบคอบจนได้กลายเป็นมือสังหารหุ่นเชิดโดยใช้ชื่อว่าซูมูวีขึ้นเป็นหัวหน้ากลุ่มมือสังหารใยแมงมุมติดตามข้างกายเจ้าบ้านใหญ่ที่สวมหน้ากากผีร้ายสีเลือดพร้อมร่มประจำกายที่ไม่ว่าภารกิจจะเสี่ยงตายแค่ไหนก็พร้อมชักกระบี่ไม่เคยหวั่นแต่เขากลับเป็นคนแรกในนาทีมืดที่รักพวกพ้องและมีคุณธรรมในหัวใจทำให้พวกเขาได้เห็นแสงแรกในนาทีมืดทั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเรื่องนี้เข้ามาในลุคหนุ่มหล่อนักฆ่าหน้านิ่งฉายาผีถือร่มที่ดูลึกลับน่าค้นหาสายดาร์กที่แท้ทรูกระชากใจคนดูมากใครชอบลุคนี้ของเขาก็ไปดูกันค่ะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนต่อมาค่ะซึ่งนั่นก็คือลีวินรุ่ยจากซีรีส์เรื่องรักรสโอชาแห่งฉางอันซีรีส์แนวย้อนยุคทะลุมิติเกี่ยวกับอาหารที่ทำให้คนดูหิวตามกันเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่24สิงหาคมในปี1996ปัจจุบันอายุ29ปีเรื่องนี้เข้ามารับบทเป็นหลินเยี่ยนขุนนางหนุ่มที่ครอบครัวของนางเอกทะลุมิติไปอดีตแล้วบอกว่าเขาเป็นบรรพบุรุษของตระกูลในยุคนั้นรองผู้ว่าการเมืองหลวงคนใหม่หนุ่มหล่อไฟแรงผู้มีนิสัยโหดเหี้ยมและเย็นชาที่ฮองเต้มอบหมายภารกิจลับให้สืบเกี่ยวกับคดียักยอกเงินในเมืองที่มีผลประโยชน์มากมายนี้และเขายังแอบสืบคดีที่ครอบครัวถูกฆ่าล้างทั้งตระกูลเมื่อ17ปีก่อนเขารอดมาได้จึงปิดบังตัวตนใช้ความสามารถค่อยๆก้าวเข้าสู่ตำแหน่งในราชสำนักจนเป็นที่โปรดปรานของฮองเต้เพื่อสืบหาความจริงและทวงคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวแต่เธอก็บอกว่าเขาเป็นคู่มั่นทั้งยังรู้ชื่อเดิมที่เขาปิดบังไว้ดังนั้นจึงให้เข้ามาอยู่ที่เรือนเพื่อต้องการรู้ว่าพวกเธอมีจุดประสงค์อะไรกันแน่แต่มันกลับกลายเป็นความรักขึ้นมาซะงั้นอย่างนี้หลี่อื่นรุ่ยมาในลุคขุนนางหนุ่มหล่อผู้โหดเหี้ยมและเย็นชาที่ต้องสืบหาคนที่ใส่ร้ายครอบครัวแต่กลับต้องมาแพ้ทางให้กับเธอหญิงสาวจากยุคปัจจุบันที่แสนฉลาดเอาใจใส่แถมฝีมือในการทำอาหารก็มัดใจเขาอยู่หมัดหลี่อื่นรุ่ยลุคนี้คือหล่อฟินและกินอร่อยมากมาต่อกันที่คนต่อมาค่ะโหหมิงห้าวจากซีรีส์เรื่องสู่ห้วงเมฆาสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่3สิงหาคมในปี1997ปัจจุบันอายุ28ปีเรื่องนี้เขามารับบทเป็นจีป๋อจายชายหนุ่มผู้มีตัวตนลึกลับอดีตนักโทษที่มีชีพจรวิญญาณแข็งแกร่งอยู่ในร่างเขาเป็นคนฉลาดเจ้าเล่ห์และไม่ไว้ใจใครเพราะเคยผ่านอดีตอันเจ็บปวดเพียงเพราะต้องการสืบหาความจริงบางอย่างจึงทำข้อตกลงกับองค์หญิงเทียนจีเป็นตัวแทนแห่งเหวดาวเหนือเขาร่วมงานชุมนุมเมฆาครามและสามารถเอาชนะเทพสงครามอย่างนางเอกที่ปิดบังตัวตนเป็นชายไม่เคยแพ้ใครมา7ปีจนเธอได้รับบาดเจ็บชีพจรเสียหายหนักมีเพียงหาความฝันเข้าฟางเหลืองที่ทำให้ชีพจรเธอกลับมาหายดีจึงใช้นามหมิงอี้ผู้รับใช้เซียนหอราตรีบุภาจันทร์เข้าใกล้เขาจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักที่ทำให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันเรื่องนี้โหหมิงห้าวก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวังเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นลุคหล่อเซเพร่ที่แซงว่าลุ่มหลงในสตรีกุมกิ่มนิดถึงจะหวานแต่ก็แฝงความรู้ทันเอาไว้แต่ในใจก็ให้เธอไปแล้วแหละเพราะสายตาท่าทางมันฟ้องจ้องตากันทีละมุนมากดูอ่อนโยนสุดๆส่วนลุคร้ายสายดาร์กที่ต้องโชว์สกิลการต่อสู้ก็คือดุเดือดมากเช่นกันลุคนี้ของโหหมิงห้าวคือดีมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนสุดท้ายค่ะซึ่งนั่นก็คือเฉินเจ๋อหยวนจากซีรีส์เรื่องอริรักลิขิตใจซีรีส์ที่น่าดูอีกหนึ่งเรื่องสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้แอดก็แนะนำเลยค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่29ตุลาคมในปี1996ปัจจุบันอายุ29ปีเรื่องนี้เขามารับบทเป็นเฟิงสุยเกอองค์ชายใหญ่แห่งซูซาผู้โตมาพร้อมกับบาดแผลในใจเกี่ยวกับการตายของอดีตฮองเฮาทำให้เขาแค้นเคืองฮองเต้ผู้เป็นพ่อจึงไม่เคยต้องการตำแหน่งรัชทายาทถึงแม้เขาจะเป็นเทพสงครามผู้โหดเหี้ยมเหมือนตัวคนเดียวแต่แคว้นและประชาชนกลับมาก่อนเสมอเพราะตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยได้รับความรักทั้งยังมีคนมากมายต้องการชีวิตเขาดังนั้นจึงต้องอดทนฝึกฝนสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งจนสามารถปกป้องแคว้นและคนที่เขารักจากศัตรูผู้ไม่หวังดีได้เรื่องนี้เฉินเจ๋อหยวนมาในลุคหนุ่มหล่อแบบเกรียวกราดดุดันฟันไม่ยั้งทั้งฉลาดและยังวางแผนเก่งแต่ภายในเขากลับอ่อนโยนรักครอบครัวอบอุ่นแถมเซนซิทีฟมากเรื่องนี้เฉินเจ๋อหยวนตามเช็คบินช่ำใครทำอะไรกับเขาไว้คิดบัญชีคืนให้หมดเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ6หนุ่มหล่อกับซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดของพวกเขามีใครชอบบทบาทไหนของหนุ่มคนไหนกันบ้างอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย